พี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาเก็บเห็ดพึ่งขมเด้อจ้ะเด้อนี่ดอกงามๆเลยพี่น้องจ๋าตัดหมกขี้ดินนั่นเหรอจ้ะตัดมันเยอะๆเลยเนาะเขาไม่ต้องเอาดอกงามๆจ้ามันสิบกเก็บยาวๆเลยจ้าเก็บยาวๆเลยจ้ายังอีกน้อยๆอีกดอกเล็กๆนะเยอะสวยๆเลยโอ้พี่น้องเห็ดผึ่งพี่น้องยังสวยเลยเก็บแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บกระตัดตีนกองไว้มันหลายโพดลายอีหลีพี่น้องลายนี่สิเต็มกระตาแล้วแป๊บเดียวผู้ข้างในผู้งามเก็บบ่ถึง10 นาทีได้นี่พี่น้องอีกกระตานึงสิเต็มละจะเต็มแล้วยายละหมุด ละหมุดใต้กอหญ้าเพกเต็มแล้วเก็บแบบเพลินเลยพี่น้องจ๋าอุ้ยม่วน
เก็บแล้วก็ตัดตีนแล้วก็มากองไว้แล้วก็เก็บใส่กระตาเธอเดียวเลยพี่น้องเอ้ยสบายเต็มเลยได้นี่กระตานี่เต็มแล้วหนึ่งกระตาพูดยายเต็มเลยเก็บแล้วก็ตัดตีนเพิ่นกองไว้พี่น้องให้ดูเป็นบางดอกเด้อเก็บมันหลายพี่น้องมันสิบ่มีเวลา ฝนก็อยากตกฟ้าวเก็บฝนตกแล้วเพิ่นก็สิอยากมึนถ้าฝนบ่ตกดอกเพิ่นสิงามกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยดอกเพิ่นสิงามหันเลยแหละแข็งเลยแหละดอกเพิ่นนี่ล่างก็สบายถ้าฝนตกเพิ่นก็สิอยากมึนจักหน่อยดอกเพิ่นหลายพี่น้อง1 กรกฎาคมเด้อ2567กระตาที่2ก็ครึ่งแล้วยาลาบ่เห็นมันคือใบไม้เนาะกายมันหลายโพด เลี้ยวไปข้างหน้าเห็นข้างหน้าไปข้างหน้า ข้างหลังบ่เลียวเลยว่าไหมมันบ่อึดแต่ดอกตัวเก็บเนาะกระตายายก็เต็มละกระตาที่2ถ้าให้เบิ่งก่อนดอกนี้งามงามแฮงดอกแบบนี้งามนี่ถ้าฝนบ่ตกนะสิได้ดอกแบบนี้นี่แบบนี้งามถ้าฝนบ่ตกนี่ดอกมันเพื่อสิงามขนาดเจอนางเอกพี่น้องสุดสวยเลยงามโพดงามโพงามพี่น้องดอกงามขนาดเลยพี่น้องจ๋าเฮ็ดมือนี้1 กรกฎาคม 2567กระตาที่1กระตาที่2กระตาที่3ค่ะพี่น้องเห็ดพึ่งขมค่ะดอกงามหมานสุดเห็ดพึ่งขมเด้อพี่น้องเด้อสุขมันร่ำรวยสุภูสุคนเด้อไผเข้ามาชมคลิปเดี๋ยวตุ้มก็ขอขอบคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้าเด้อคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามเข้ามาในชีวิตค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบาย